อนนี้ก็ปี 2020 แล้ว wireless earbud ก็อยู่ทุกที่ที่เราไปที่ไหนก็เจอ ไปสวนสาธารณะขึ้นรถไฟไปเดินห้างก็เจอ อย่างน้อยก็คือตอนที่ออกไปข้างนอกได้นะ และนี่ก็คือคำตอบของ Sony ในการตอบกลับ AirPods ของ Apple นี่คือ WF-1000XM3 ดูชื่อดิ มันคือ Truly Wireless Active Noise Cancelling Earbuds ตอนที่ Sony WF-1000XM3 ออกมาเนี่ยชื่อพูดยากมากเลย AirPods Pro ยังไม่ออกมาวางขายด้วยซ้ำฉะนั้นนี่ก็คือ wireless earbud อันแรกที่มี active noise cancelling ถือว่า Sony ก็เป็นผู้นำเกมอยู่ช่วงนั้นนะเนี่ยอันนี้เราก็ใช้มาหลายเดือนแล้วเราก็จะมารีวิวให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างที่เราใช้หลายเดือนแล้วก็เพิ่งปล่อยรีวิวเพราะว่าเราอยากให้มันเป็น long term review ไม่ใช่แค่แบบอ่านสเปคแป๊บเดียวแล้วก็รีบทำวิดีโอออกโอเคไปดูกันเลยมาดูกันว่าแกะกล่องมาจะมีอะไรบ้างแน่นอนก็มีตัว earbud เอง2ข้างแล้วก็เคสของมันเป็นแม่เหล็กเปิดปิดได้แล้วก็สายชาร์จที่ไม่ยาวดีชอบเพราะมันไม่จำเป็นต้องยาวมากอะมันเล็กอยู่แล้ววางเสียบใกล้ๆปลั๊กได้สบายเราชอบที่มันสั้นแล้วก็มี earbud tip มาให้สำหรับขนาดหูต่างๆกันมีทั้งเป็นซิลิโคนแล้วก็เป็นโฟมด้วยบน earbud ทั้ง2ข้างก็จะมี touch control panel ที่เราเอาไว้ควบคุมอะไรก็ได้ในการฟังเพลงเช่นเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์วางหรือว่าเรียก Google Assistant หรือ Siri อันนี้ก็ไปแต่งได้ในแอปแล้วก็ทั้งตัว earbud เองแล้วก็ทั้งเคสมีไฟบอกสถานะด้วยว่านี่กำลังชาร์จอยู่เป็นไฟสีแดง LED ที่เคสมีพอร์ต USB-C ให้เอาไว้ชาร์จได้เร็วแล้วก็ขนาดของมันก็ใหญ่กว่า AirPods รุ่นธรรมดาแต่ว่าขนาดพอๆกับเคส AirPods Pro แล้วก็นี่มีแม่เหล็กที่แบบเปิดปิดสนุกมาก การจะใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ต้องมีแอปของมันด้วยนะนี่แอป Sony Headphones อัลบั้มน้องวีออกแล้วอย่าลืมไปซื้อกันมาดูแอปก่อนการควบคุมมันก็อย่างที่เราบอกแล้วนะว่าไปแต่งในแอปได้แต่ว่าแบบที่เราใช้อยู่ก็คือแตะครั้งหนึ่งเพื่อเล่นเพลงแตะครั้งคือ pause 2 ครั้งก็คือ skip 3 ครั้งก็ไป track หลังแล้วก็ส่วนด้านซ้ายกดค้างจะเป็น Google Assistant จุดเด่นของมันเลยแล้วว่าแล้วในแอปอะเราจะแต่งให้เป็นแบบกดค้างเพื่อเพิ่มเสียงหรือว่ากด double tap แล้วค้างเพื่อลดเสียงอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบมีโหมด quick attention อย่างเช่นเรามี active noise cancelling อยู่มีคนมาคุยกับเราแตะค้างไว้ปุ๊บมันจะลดเสียงเพลงให้แล้วเปิดไมค์รับเสียงภายนอกเพื่อที่จะได้เราคุยกับคนอื่นได้อย่างรู้เรื่องหรือว่าจะใช้เป็น cycle mode noise cancelling ก็ได้ว่ามากน้อยแค่ไหนตามระดับมาพูดถึงคุณภาพของเสียงแล้วก็แอปดีกว่า Sony WF-1000XM3 มันฉลาดอย่างหนึ่งตรงที่มัน detect ได้ว่าเรากำลังนั่งอยู่ในรถบัสหรือว่ารถไฟหรือเครื่องบินหรือว่าเดินอยู่วิ่งอยู่หรือนั่งอยู่เฉยๆมันจะ detect และปรับอัตโนมัติให้ถ้าเราเลือกนะอันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้มันจะปรับให้ว่าตอนเนี้ยเราเดินอยู่กำลังเดินทางอาจจะต้องข้ามถนนอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะไม่ active noise cancelling ให้สูงสุดอะมันจะเปิดรับเสียงข้างนอกเข้ามาบ้างหรือว่าถ้าเกิดอยู่บน BTS หรือเครื่องบินอย่างเงี้ยไมค์ของมันก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ยเสียงรถไฟนะเสียงเครื่องบินนะมันจะเปิด active noise cancelling ให้เต็มที่เลยนี่ฉลาดมากเราชอบแต่ว่าส่วนตัวแล้วเราใช้แบบ manual เราปรับเองเราให้ active noise cancelling เต็มที่ตลอดเพราะนั่นคือจุดขายของมันแต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกต้องระวังด้วยนะเข้าถนนต้องมองซ้ายมองขวาดีๆอย่าเดินชนใครหรืออย่าให้ใครชนเราแล้วก็ฟีเจอร์ของเสียงอันนี้ของพิเศษของ Sony เลยคือ 360 Sound ถ้าใช้กับแอปที่มี support 360 Sound นะมันจะแยกแยะชัดเจนเลยว่าเสียงมาจากตรงไหนมันทำให้เราแบบรู้ถึงพื้นที่ของเครื่องดนตรีอ่ะมันจะจำลองได้ซึ่งมันก็เจ๋งดีเราใช้แล้วเหมือนกับเล่นเกม Play 4แล้วเสียบหูฟังอย่างเช่นสมมติอันนี้คือคนนะคุยกับเราเสียงมันจะมาทางนี้ใช่ไหมเราหันมาด้านเนี้ยเสียงก็จะดังข้างขวามากกว่าข้างซ้ายอะไรอย่างนี้ซึ่งเจ๋งเนี่ยลองใน sample ในแอปของ Sony แล้วมันก็รู้ว่ารู้ตำแหน่งเลยอะว่าเสียงมาจากข้างบนข้างล่างซ้ายขวาหน้าหลังแต่ว่ามีไม่กี่แอปที่ support ฟีเจอร์นี้ก็มี Deezer มี Tidal อะไรอย่างนี้เจ๋งดีมันเพิ่มความสมจริงให้เหมือนแบบเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆตอนนี้ Spotify ไม่รองรับ Apple Music ไม่รองรับ 360 Sound 2 แอปนี้จะเป็นแอปที่คนใช้เยอะ
สุดๆแล้วมั้งสำหรับฟังเพลงก็ไม่เป็นไรมีฟรีทริอัลสำหรับพวกแอปที่ซัพพอร์ตอยู่ลองไปดูในเว็บของ Sony ได้มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ดีกว่าหูฟังเนี่ยชาร์จครั้งนึงเต็มๆถ้ามี Active Noise Cancelling ได้ยาวถึง6ชั่วโมงถ้าเป็น Active Noise Cancelling จะฟังได้ยาวสุด8ชั่วโมงต่อการชาร์จ1ครั้งนะแต่ว่าที่ดีก็คือตัวเคสเองก็สามารถชาร์จหูฟังได้3ครั้งก็แสดงว่ามี4ชาร์จด้วยกันในการชาร์จเต็มๆเลยครั้งหนึ่งทั้งหูฟังทั้งเคสถ้ามี Active Noise Cancelling ฟังได้ติดต่อกัน24ชั่วโมงเพราะว่า6คูณ4ใช่ไหมแล้วถ้าปิด Active Noise Cancelling ก็จะเป็น32ชั่วโมง8คูณ4มาพูดถึงการเชื่อมต่อของมันแล้วก็ดูดีกว่าว่าใช้งานในชีวิตจริงเป็นยังไงบ้างบอกก่อนเลยนะว่าในแอปมันจะมีให้เลือกว่าเราจะให้ความสำคัญอะไรมากกว่ากันระหว่าง1 Sound Quality กับ2ความมั่นคงในการเชื่อมต่อซึ่ง 100% เราเลือก Sound Quality ตลอดเพราะว่าจ่ายตังมาเยอะก็ต้องอยากฟังเสียงดีๆใช่ไหมการที่ไม่เลือกความมั่นคงในการเชื่อมต่อเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งมันก็แสดงให้เห็นเหมือนกันจากเวลาของเราทั้งหมดที่ใช้หูฟังนี้นะมีสัก 10% ที่เราไปข้างนอกก็รู้สึกว่าเสียงมันขาดบางครั้งก็ออกข้างหนึ่งเสียงกระตุกบ้างแล้วมาออกอีกข้างหนึ่งบางครั้งก็เสียงดับไปเลยสัก 2-3 วิสัก 10% ของเวลาเราทั้งหมดแต่ว่าบอกก่อนว่าเราสังเกตว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราอยู่ในที่ที่1คนพลุกพล่านคนแน่นแล้วก็2อันนี้คิดว่านะอาจจะมีแบบสัญญาณรบกวนเช่นใกล้รถไฟฟ้าหรือว่าเดินผ่านที่ตรวจโลหะของห้างอันนี้บอกเลยเวลาไปห้างขึ้นรถไฟฟ้าเงี้ยเจอเหมือนกันรถไฟฟ้าไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าอยู่ที่สถานีสยามเมื่อไหร่เป็นบ่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ฟังที่บ้านนะไม่ได้แบบออกไปไหนมากแล้วเพราะว่าช่วงนี้โควิดขี้เกียจกลับบ้านมาก็ต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดนู่นนี่มันไม่กันน้ำนะบอกเลยแต่ว่าใส่ออกกำลังเหงื่อไม่ได้ไหลเข้าเท่าไหร่เราใส่ออกกำลังประจำแต่ว่าไปใส่ตากฝนอย่างงี้ไม่ได้เราไม่เสี่ยงการอยู่ในหูของมันฟิตของมันก็เห็นกันแล้วว่าใส่ออกกำลังกระแทกก็เยอะก็มีหลุดได้ ส่วนมากเราจะรู้สึกว่าเวลาเราวิดพื้นหรือว่าเบนช์เพรสที่มันแบบต้องก้มหน้าเงยหน้าเยอะเงี้ยมันจะมีโอกาสหลุดออกมาบ่อยเหมือนกันหรือว่าบางครั้งให้เราใส่กินข้าวขยับแก้มอาจจะมีออกมาหลวมบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับหลุดแล้วก็การมี Google Assistant ที่แบบอยู่ใกล้แค่นี้มันสะดวกมากเลยเราอยากจะสั่งเปิดปิดไฟหรือว่าถามอะไรก็จิ้มค้างไว้แล้วก็พูดเลยแล้วก็ปล่อยแล้วก็มันก็พูดกลับมาให้เราอันนี้สะดวกทำให้ดูดีกว่าว่าสะดวกยังไงดูนะอันนี้ยังไม่ได้แพร์อะไรเลยนะแต่นี่กำลังต่อมือเราไม่ได้จับอะไรนะเราสั่งเปิดปิดไฟให้ดู turn off the light turn on the light เดี๋ยวนี้ใช้ภาษาไทยก็ได้ลองดูมือไม่ได้จับอะไรนะปิดไฟเปิดไฟเนี่ยมันสะดวกมากเลยโอเคสุดท้ายแล้วอันเนี้ยคุ้มไหมถ้าเราซื้อมองตรงนะว่าเราซื้อมาจากญี่ปุ่นซึ่งถูกกว่าไทยมากเมืองไทยเห็นมือสองยังขาย 8,000 อยู่เลยนี่ซื้อมาจากญี่ปุ่น 6,000 บาทเราว่าเราจะชมมันเกินไปไม่ได้เลยว่ามันใช้ง่ายแค่ไหนมันแค่แปะ NFC ปุ๊บก็แพ้แล้วเสียงก็ดีมี Active Noise Cancelling ด้วยในหูฟังที่เล็กขนาดนี้แล้วมันกันเสียงรบกวนได้เกือบเท่าไอหูฟังรุ่นใหญ่ของ Sony เลยWH-1000 XM3 ดูชื่อของ Sony ตัวอย่างอันนี้ WF-1000 XM3 แล้วที่เจ๋งคือแบบมี Sound Profile ที่แต่งได้ปรับ EQ ได้ตามใจสำหรับทุกคนเลยเพราะมันปรับได้ถ้าคนไหนชอบเสียงเบสหนักๆเชิญปรับถ้าคนไหนชอบเสียงใสๆก็เชิญปรับได้แล้วการกันเสียงรบกวนของมันนี่แบบเจ๋งจริงๆไม่น่าเชื่อแบบเล็กๆเท่านี้จะกันได้ขนาดนี้และการมี Google Assistant ที่ห่างแค่เอื้อมสะดวกมาก
แล้วว่าหูฟังชื่อ WF 1000 XM3 คุ้มทุกเงินทุกบาททุกสตางค์